สวัสดีค่ะทุกคนหวังว่าจะสบายดีกันนะคะวันนี้เนี่ยวอร์มอยากจะมาทำวิดีโอที่แบบค่อนข้างพิเศษหน่อยถ้าใครได้เคยติดตามวอร์มนะคะก่อนที่วอร์มจะมาเรียนปริญญาเอกเนี่ยคือวอร์มได้พูดไว้ว่าวอร์มอยากจะมาคุยเม้าท์มอยเกี่ยวกับเรื่องปริญญาเอกของวอร์มนะคะว่าแบบทำวิจัยแล้วมันเป็นยังไงเพื่อที่จะมาแบบแชร์ประสบการณ์กับเพื่อนๆหรือว่าคนที่อยากจะมาเรียนปริญญาเอกเนี่ยมันจะได้แบบมีประโยชน์กับทุกๆคนอะไรอย่างนี้นะคะถ้าใครไม่เคยติดตามวอร์มนะคะคือวอร์มเนี่ยตอนนี้เรียนปริญญาเอกอยู่ที่มหาวิทยาลัยนิวคาสเซิลนะคะแล้วก็เรียนปริญญาตรีกับปริญญาโทที่นี่ด้วยนะคะแต่ว่าปริญญาตรีเนี่ยเป็นสาขา Chemical Engineering นะคะวิศวะเคมีปริญญาโทนะคะก็ยังอยู่ในแผนกวิศวะเคมีนะคะแต่ว่าในสายทางด้าน Clean Technology นั่นเองนะคะหลังจากปริญญาโทนะคะวอร์มก็ได้ทุนจากมหาวิทยาลัยนิวคาสเซิลเนี่ยเพื่อที่จะเรียนต่อปริญญาเอกนะคะในทางด้าน Carbon Capture นั่นเองนะคะตอนนี้นะคะตอนที่วอร์มกำลังอัดวิดีโออยู่เนี่ยวอร์มเรียนปริญญาเอกมาแบบปีครึ่งแล้วแหละไม่ใช่1 ปีนะคะแล้วก็รู้สึกว่าแบบคือตอนช่วงนี้ก็อยากจะมาแบบแชร์แล้วก็มาระบายความรู้สึกที่วอร์มได้เรียนมา1 ปีเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะในช่วง3 เดือนแรกนะคะการเรียนป.เอกที่มหาวิทยาลัยนิวคาสเซิลที่อังกฤษนะคะเขาก็จะให้เขียนแบบเป็น project proposal ก่อนนะคะแบบว่าให้วางสโคปงานว่าใน3 ปีที่เราจะเรียนปริญญาเอกเนี่ยเราจะต้องแบบมีสโคปงานเป็นยังไงแบบจะรีเสิร์ชไปทั้งด้านไหนแล้วก็จะโฟกัสแบบทางด้านตรงนั้นเนี่ยอะไรบ้างวอร์มก็จะต้องแบบเขียนรีพอร์ตให้กับทางมหาลัยแล้วก็ให้กับทางคณะนะคะว่าแบบปริญญาเอกเนี่ยวอร์มจะรีเสิร์ชทำวิจัยเกี่ยวกับทางด้านเนี้ยแล้วก็แบบเจาะจงว่าแบบวอร์มจะใช้แบบวิธีประมาณไหนเพื่อที่จะแบบสร้างออกมาอะไรอย่างนี้งานวิจัยของวอร์มนะคะก็คือวอร์มเนี่ยจะใช้สาหร่ายหรือว่าที่เรียกว่าไมโครอัลเกนะคะในภาษาอังกฤษคือเป็นสาหร่ายเซลล์เดียวในการแคปเจอร์พวกคาร์บอนไดออกไซด์ในอากาศนั่นเองนะคะซึ่งเป็นก๊าซที่แบบว่าทำให้เกิดภาวะโลกร้อน global warming นั่นเองนะคะคือเอมหลักของ Project Warm ก็คือใช้สาหร่ายในการดูดคาร์บอนไดออกไซด์จากโรงงานไฟฟ้าอะไรพวกนี้นั่นเองนะคะแล้วก็ปริญญาเอกของ Warm นะคะก็จะเป็นแบบlaboratory base นั่นเองนะคะคือปริญญาเอกเนี่ยมันแบ่งออกได้เป็นแบบ2 แบบใหญ่ๆนั่นเองนะคะนั่นก็คือ laboratory base ซึ่งแบบว่าทำเป็นคนทำ lab ตลอดหรือว่าเป็นอีกสไตล์หนึ่งก็คือแบบเป็นคอมพิวเตอร์เบสพวกสไตล์ simulation modeling ก็จะทำกับคอมตลอดแล้วแบบทำที่ไหนก็ได้เมื่อไหร่ก็ได้ถ้ามีโปรแกรมอยู่ในคอมก็สามารถทำได้ทุกที่ค่ะพอหลังจาก submit project proposal ไปแล้วเนี่ยวอร์มก็ได้มีโอกาสไปแบบทำวิจัยที่อเมริกาด้วยนะคือเพราะว่า research ของวอร์มเนี่ยท็อปิกของวอร์มนะคะคืออาจารย์เนี่ยเขามี collaboration กับทาง North Carolina State University นั่นเองนะคะคือทางฝั่งอเมริกาอาจารย์ของวอร์มเนี่ยก็เลยส่งวอร์มกับคนที่ทำเรื่องเดียวกันคล้ายๆแบบคล้ายๆเรื่องเดียวกันกับวอร์มนะคะก็ส่งไปเทรนที่อเมริกานะคะแบบไปทำวิจัยกับเขาแบบอยากบอกว่าเป็นประสบการณ์ที่แบบดีมากเลยนะวอร์มไปทำวิจัยอยู่ประมาณ2 เดือนนะคะแล้ววอร์มได้เรียนรู้แบบเทคนิคต่างๆในการทำแลบนะคะจากสไตล์ของเขาคือแบบเขาทำแลบกันจริงจังมากเลยนะตอนปริญญาเอกปีแรกนะคะคือวอร์มเชื่อว่าคนที่เรียนป.เอกเนี่ยก็จะรู้ว่าแบบตอนช่วงปีแรกมันจะแบบว่าพวกเราเนี่ยก็จะใช้เวลาซะส่วนใหญ่ในการแบบหาความรู้แบบที่เกี่ยวกับงานวิจัยของเราซะส่วนใหญ่นะคะแบบว่าคล้ายๆปูพื้นฐานความรู้ให้แบบแน่นก่อนอะไรเงี้ยในปีแรกแล้วอาจารย์ของวอร์มเนี่ยก็เห็นว่าการที่ส่งวอร์มไปทำวิจัยที่อเมริกาเนี่ยก็จะทำให้แบบวอร์มเรียนรู้ได้แบบเร็วมากขึ้นเพราะว่ามันแบบเป็น first hand experience นะก็เป็นอะไรที่แบบดีมากอเมริกาเนี่ยการเรียนป.เอกเนี่ยของเขาเนี่ยมันแตกต่างกับจากทางอังกฤษตรงที่ว่าคือเขาจะเรียนประมาณ 4-5 ปีอะไรเงี้ยแล้วก็ตอนช่วงปีแรกหรือว่า2 ปีแรกของเขาทางอเมริกานะเขาก็จะแบบเป็นมีเลคเชอร์ซะส่วนใหญ่ซึ่งวอร์มแบบไม่รู้เลยว่าแบบว่าคือเขาต้องเรียนแบบเป็นคอร์สแบบต้องไปนั่งเลคเชอร์อีกอะไรเงี้ยเหมือนคล้ายๆแบบปริญญาตรีปริญญาโทคือซึ่งวอร์มแบบ
ตอนแรกก็แบบตกใจอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าทางสายอังกฤษเนี่ยคือก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะคือถ้าเรียนปริญญาเอกที่อังกฤษนะคะก็จะเน้นไปทางด้านรีเสิร์ชทำวิจัยซะส่วนใหญ่นะคะคือ 3-4 ปีทั้งหมดเนี่ยก็จะเกี่ยวกับการทำวิจัยหมดเลยไม่มีแบบว่าต้องไปนั่งเรียนคอร์สเวิร์กอีกแล้วนะคะคือถ้าใครมาเรียนปริญญาเอกที่อังกฤษนะก็จะเป็นแบบนี้นั่นเองนะคะมาจากอเมริกานะคะคือรุ่นพี่ที่ไปด้วยที่อเมริกานะคะชื่อว่าอาบาสนะคะคือเขาเนี่ยก็ให้วอร์มไปพรีเซนต์ผลงานของเขาคือรุ่นพี่ที่ชื่อว่าอาบาสนะคะคือเขาก็แบบได้ใส่ชื่อวอร์มไปให้วอร์มไปพรีเซนต์งานของเขาที่คอนเฟอเรนซ์ที่บาร์เซโลนานะคะสเปนก็เป็น international conference ที่เกี่ยวกับทางด้าน chemical engineering นั่นเองนะคะคือวอร์มเนี่ยได้ไปพรีเซนต์โปสเตอร์นั่นเองนะคะแล้วคือตอนนั้นอะมันเป็นแบบครั้งแรกของวอร์มเลยนะที่ได้ไปคอนเฟอเรนซ์อะไรเงี้ยแล้วก็แบบวอร์มได้ไป international conference ด้วยคือตอนนั้นแบบตื่นเต้นมากๆนะคะคือการไปคอนเฟอเรนซ์ในครั้งนั้นเนี่ยคือทำให้วอร์มรู้เลยว่าคือแต่ละมหาวิทยาลัยเนี่ยก็มีผลงานวิจัยแบบสุดยอดอะแต่ละคนแบบน่าสนใจมากแล้วคือแบบตอนนั้นเนี่ยไปคอนเฟอเรนซ์ครั้งแรกใช่ไหมคือคอนเฟอเรนซ์ครั้งแรกเนี่ยวอร์มก็ตกใจมากเลยนะตรงที่ว่าในคอนเฟอเรนซ์เนี่ยครึ่งหนึ่งอะเป็นบริษัทที่เกี่ยวกับวิศวะเคมีคือแบบวอร์มแบบเซอร์ไพรส์มากแล้วคือเขามาโชว์เคสแบบเทคโนโลยีของเขาอะไรเงี้ยหรือว่าแบบงานที่วิจัยที่เขากำลังทำอยู่ในเซกชัน R&D ของแต่ละบริษัทนะคะคือพูดง่ายๆคือแบบว่าเป็นคอนเฟอเรนซ์ที่ใหญ่มากเลยนะแล้วคือทอล์กหรือว่า presentation ที่เกี่ยวกับสายวอร์มเนี่ยก็มีอยู่แบบเป็นเซกชันแบบอันเล็กมากเลยนะวอร์มก็เลยแบบได้ไปแค่ดูอันนั้นนะคะคือวอร์มก็แวะแอบไปดูอันอื่นด้วยนะในคอนเฟอเรนซ์นั้นนะคะวอร์มก็ได้มีโอกาสไปกับอาจารย์ที่เคยสอนวอร์มที่ปริญญาตรีนะก็แบบได้เห็นอีกมุมนึงของอาจารย์นั่นเองนะคะพอหลังจากกลับมาคอนเฟอเรนซ์นะคะก็ยังอยู่ในโหมดแบบเที่ยวอยู่นะเพราะว่าวอร์มได้ไปทั้งแบบอเมริกาทั้งสเปนอะไรอย่างนี้ในปีแรกของการเรียนปริญญาเอกนะคะวอร์มก็ต้องกลับมาแบบโฟกัสแล้วก็มาโฟกัสตอนที่ทำ progression นี่แหละพอหลังจาก9 เดือนที่เรียนปริญญาเอกมานะคะคือโดยเฉพาะในคณะวิศวะเคมีของวอร์มนะคะในมหาวิทยาลัยนิวคาสเซิลเนี่ยเขาก็จะมีแบบสอบ progression นั่นเองนะคะหรือว่าเป็น mock viva นะเขาก็จะแบบคล้ายๆแบบเป็นสอบสัมภาษณ์อะไรเงี้ยว่าอยู่ได้ทำอะไรมาบ้างแบบว่าเราเนี่ยได้ทำวิจัยมาเยอะแค่ไหนมีรีซอสเป็นยังไงทำวิจัยออกมาดีไม่ดีอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบพยายามดูว่าเราเนี่ยสามารถผ่านไปปี 2ได้หรือเปล่าแล้วก็จะจบด็อกเตอร์ได้ไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าคือการเรียนป.เอกเนี่ยมันแบบคือถึงจะมีซูเปอร์วิเซอร์ก็จริงแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยการเรียนปริญญาเอกอะก็จะขึ้นอยู่กับตัวเองซะส่วนใหญ่คือซูเปอร์วิเซอร์ของเรานะคะก็จะมีแค่แบบดูลู่ทางว่าเราแบบไปถูกทางหรือเปล่าหรือว่าแบบว่าแนะนำให้ไปทางนู้นหรือว่าแนะนำให้ไปทางนี้อะไรเงี้ยแต่ว่าการตัดสินใจเนี่ยขึ้นอยู่กับตัวเองทั้งหมดเลยในการเรียนปริญญาเอกนะคะคือวอร์มเนี่ยแบบเคร่งเครียดมากเลยเพราะในการสอบไปว่าเหมือนมีเซกชันตรงหนึ่งอะที่วอร์มทำรีซอสออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่คือตอนนั้นเนี่ยวอร์มพยายามรีบทำรีซอสเพราะว่าคืออาจารย์ของวอร์มเนี่ยจะส่งวอร์มไปอเมริกานะคะแล้วคือแบบวอร์มทำแบบว่าตอนนั้นแบบทำเร็วๆมากแบบคล้ายๆแบบเป็นแรปเป็นรีพอร์ตนะคะว่าอันนั้นเป็นเซกชันสุดท้ายของรีพอร์ตจริงๆนะที่วอร์มต้องทำให้เสร็จนะคะตอนในช่วงสอบเนี่ยเขาก็ถามแบบตรงนั้นแบบเจาะจงตรงนั้นพอดีเลยคือตอนนั้นแบบเครียดเหมือนกันนะแล้วก็พอเขาสอบเสร็จนะคะเขาก็ให้วอร์มผ่านนะคะแต่ว่าเขาบอกว่าต้องไปแก้ตรงนั้นมาแล้วก็ส่งใหม่ให้ทางแพนเนลที่สอบเรานะคะลืมบอกไปนะคะว่าคนที่สอบวอร์มเนี่ยเขาก็จะให้อาจารย์ในคณะเดียวกันนี่แหละมาสอบนะคะคล้ายๆแบบว่าเป็นคล้ายๆเป็น mock exam อะไรเงี้ยเหมือนทำบรรยากาศให้แบบเป็นของจริงนั่นเองนะคะพอสอบไวบ้าเสร็จนะคะวอร์มก็ได้ขึ้นมาเป็นป.เอกปี 2นั่นเองนะคะก็ปี 2เนี่ยก็จะเป็นช่วงที่ทำแลบเยอะมากเลยนะคะคือก็ช่วงนี้เนี่ยแหละคือวอร์มเข้าเรียนปริญญาเอกตอนช่วงมกรานั่นเองนะคะวันที่9มกราคม2017ก็ตอนนี้ผ่านมาประมาณ1ปีครึ่งใช่1ปีกับอีก7เดือนใช่ก็อยู่ในช่วงปี 2เป็นช่วงที่แบบว่าเราต้องถึกทำแลบให้ได้เยอะมากที่สุดนะคะเพราะว่าตอนช่วงปี 2เนี่ยก็จะเป็นคล้ายๆแบบการเก็บ Data การเก็บ Result แล้วก็ถ้ามีเวลาว่างเนี่ยก็จะพยายามเขียนเปเปอร์ออกมานะคะคือตอนนี้เนี่ยวอร์มก็กำลังหาแรงบันดาลใจเขียนเปเปอร์อันแรกของวอร์มคือถ้า Publish ก่อนป.เอกจบเนี่ยได้ก็จะ
ดีในตอนที่เราไปสอบนั่นเองนะคะเหมือนคล้ายๆว่าแบบมีคนยืนยันแล้วว่าแบบรีเสิร์ชของเราเนี่ยมันพิสูจออกมาว่ามันโอเคจริงๆมันใช้ได้จริงๆอะไรเงี้ยซึ่งตอนนี้ก็อยู่ในช่วงแบบว่าเครียดพอสมควรนะคะรู้สึกว่าแบบเรียนปริญญาเอกมาเนี่ยหน้าแก่ขึ้นเยอะเลยนะริ้วรอยขึ้นโดยแบบไม่ได้ตั้งใจเพราะว่าแบบบางครั้งพอตอนทำแลบเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าผลมันจะออกมาเป็นยังไงใช่ไหมบางครั้งมันออกมาแบบไม่ได้อย่างที่เราแบบตั้งใจอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกแบบจะจบไหมวะ แล้ววอมเชื่อว่าคนที่เรียนปอเอกเนี่ยก็จะเป็นแบบสไตล์อย่างนี้หลายคนมากนั่นเองนะคะวอมเชื่อเลยว่าแบบมันจะมีอยู่ช่วงโมเมนต์หนึ่งที่เราแบบอยู่จุดต่ำสุดและของในปริญญาเอกเนี่ยว่าแบบว่ารู้สึกท้อมากคือการเรียนปริญญาเอกเนี่ยมันคล้ายๆแบบว่าคือมันไม่มีคำตอบที่แน่นอนแบบเหมือนตอนที่เราเรียนปริญญาตรีหรือว่าปริญญาโทนั่นเองนะคะคือตอนเราเรียนปริญญาตรีหรือปริญญาโทเนี่ยความรู้เนี่ยมันอยู่ในอินเทอร์เน็ตใช่ไหมหรือว่ามันอยู่แบบว่าในหนังสืออะไรเงี้ยคือเราก็สามารถหาคำตอบได้แต่ว่าพอตอนเรียนปริญญาเอกเนี่ยคือคำตอบแบบมันไม่ได้มีอยู่ในหนังสืออะไรเงี้ยเราก็จะต้องเป็นคนที่แบบสร้างความรู้ใหม่นั่นเองนะคะคือการเรียนปริญญาเอกเนี่ยก็คือคล้ายๆว่าเราเอาความรู้เดิมที่มีอยู่เนี่ยมาดูแล้วก็แบบมันมีแบบแกปตรงไหนที่เราสามารถใส่ความรู้ใหม่ๆเข้าไปได้ให้กับคนอื่นๆได้เรียนต่อหรือว่าให้โลกได้รู้ว่าแบบมันมีความรู้เนี้ยที่แบบน่าสนใจมากในการมาให้ทุกคนได้รู้แล้วก็ได้แบบแอพพลายในชีวิตจริงๆอะไรเงี้ยสำหรับคนที่กำลังดูอยู่นะคะแล้วกำลังคิดอยู่ว่าจะเรียนปริญญาเอกดีไหมเนี่ยวอร์มอยากจะให้กลับไปถามตัวเองแล้วก็ถามว่ามาเรียนปริญญาเอกเนี่ยเพราะว่าอะไรนะคะเพราะว่าคือปริญญาเอกเนี่ยบางครั้งแบบมันท้อมากเลยนะหรือว่าถ้าเลือกแบบซูเปอร์วิเซอร์ไม่ดีเนี่ยก็จะทำให้แบบชีวิตอาจจะลำบากอะไรเงี้ยเพราะว่ามันก็ไม่มีใครแนะแนวให้ในทางที่แบบดูโอเคหรือว่าดูไปถูกทางอะไรเงี้ยคืออยากบอกว่าการเลือกซูเปอร์วิเซอร์เนี่ยก็เป็นอะไรที่สำคัญในการเริ่มปริญญาเอกนะคะแล้วว่าอยากจะแนะนำว่าการเรียนปริญญาเอกเนี่ยต้องแบบถึกและทนมากเลยนะเพราะว่าเราต้องแบบอยู่กับอันเนี้ยไปแบบ 3-4 ปีเลยนะแบบต้องทำเกี่ยวกับเรื่องเดียวเรื่องเนี้ยเอาละค่ะก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบวิดีโอนี้กันนะคะแล้วก็แบบมีความรู้สึกว่าน่าจะเป็นประโยชน์ให้สำหรับใครหลายๆคนที่แบบอยากจะเรียนปริญญาเอกอะไรเงี้ยเอาละถ้าใครชอบวิดีโอนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วอร์มด้วยนะคะแล้วก็ถ้าใครอยากติดตามวอร์มชีวิตวอร์มเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรียนปริญญาเอกหรือว่าแบบทำ YouTube อะไรเงี้ยหรือว่าวอร์มไปเที่ยวที่ไหนอะไรเงี้ยวอร์มก็จะบล็อกไว้ในช่องนี้นะคะก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะเพื่อที่จะติดตามวอร์มนะคะเอาล่ะวอร์มคิดว่าวอร์มพูดเยอะไปแล้วแหละก็ถ้าใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะคะสามารถคอมเมนต์มาได้ข้างล่างเลยนะคะแล้วก็ไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ